เมื่อคืนผมตื่นเพราะเสียงน้ำหยดช้าๆสม่ำเสมอทั้งที่ก่อนนอนผมเช็คแล้วก๊อกปิดหมดผมนอนฟังอยู่พักหนึ่งคิดว่าคงคิดไปเองแต่เสียงมันดังชัดขึ้นผมเลยหันไปหาเคียวมึงได้ยินเสียงน้ำไหมมันงัวเงียตอบไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงหยดยังดังอยู่ผมลุกจากเตียงเดินไปหน้าห้องน้ำไฟข้างในปิดอยู่แต่เสียงเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างในผมเคาะประตูเบาๆมึงเข้าไปก่อนกูเหรอเคียวตอบจากบนเตียงทันทีกูยังนอนอยู่ผมหยุดนิ่งเพราะเสียงตอบมันดังมาจากข้างหลังผมแต่เสียงน้ำหยดยังอยู่ข้างในผมเอื้อมมือไปบิดลูกบิดประตูไม่ได้ล็อกพอเปิดออกเสียงหยดหายไปทันทีอ่างล้างหน้าแห้งสนิทพื้นแห้งไม่มีน้ำสักหยดผมยืนมองอยู่2 วิแล้วได้ยินเสียงเคี้ยวเรียกจากเตียงมึงเปิดน้ำไว้เหรอผมหันกลับไปมองมันยังนอนห่มผ้าอยู่ผมตอบกลับไปกูยังไม่ได้เปิดอะไรเลยมันเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดเบาๆแล้วตอนนี้เสียงน้ำมาจากไหนเสียงหยดดังขึ้นอีกครั้งไม่ใช่จากห้องน้ำแต่ดังอยู่ข้างหลังผมในห้องนอน